ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปภูสิงห์ไปดูหินสามวาน GPS พาเรามั่วซั่วไปหมดเลยค่ะขับรถวนไปวนมาวนมาวนไปสรุปต้องถามทางชาวบ้านนะคะชาวบ้านบอกว่าอย่าไปเชื่อ GPS พาหลงป่าก็จริงอ่ะแบบจะให้เลี้ยวแต่ละที่คือป่าทั้งนั้นเลยแล้วเราก็ไม่เลี้ยวไงจากประสบการณ์นะคะเราก็ขับตรงวนไปวนมาปรากฏเราก็งงเสร็จปั๊บเขาก็เลยบอกว่าให้ไปอย่างนี้แล้วก็โอเคลุงเขาบอกว่าคนหลงเพียบเพราะคนเชื่อ GPS เมื่อกี้สนุกไหมลูกเมื่อกี้อลันไปปีนอะไรมาไหนบอกหน่อยสิเขาครับปีนเขาที่ไหนครับเดินปีนจนถึงยอดเขาเลยเมื่อกี้ไปพิชิตถ้ำนาคานะคะแบบแล้วตอนกลับเป็นหน้าที่อะไรในการพานักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวพาลงไปอะไรเป็นไกด์ตอนขากลับไกด์พาลงตอนขากลับอลันก็เดินนำไกด์เลยเดินดิ่งดุ๊บลงมาไม่รอใครเลยนะคะอันตรายมากมีคนล้มบาดเจ็บ3 คนมีพี่ล้มเนาะนะก็ต้องระมัดระวังโอเคงั้นเดี๋ยวมาขับรถก่อนก็ทำไปได้เลยเดี๋ยวเราก็จะขึ้นหินสามวานกันนะคะเราเหมาไปเลยครับ500ได้เอารถไปจอดเดี๋ยว4ท่านครับไปลูกไปขึ้นนำคันไหนอ่ะคันหน้าเนี่ยเดี๋ยวรอพี่เขาลงมาเปิดก่อนนั่งหลังไม่ได้เหรอคะนั่งหลังก็ได้ครับน้องอยากนั่งหลังใช่ไหมใช่นั่งไหนก็ได้หนูนั่งหลังดีกว่าค่ะเขาอยากถ่ายรูปเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวให้คุณลุงเอาท้ายลงไม้ปีนเทขึ้นครับตรงนี้เขาเรียกว่าลานธรรมนะคะลานธรรมนี่หลวงพ่อพระสิงห์เนาะเรากำลังจะเดินไปที่หินสามวานนะคะโอเคดีHe did not ask, he just went through and then he thought that we said to go all the way back home ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไป300บ่อนะคะ I didn't know there's more things นี่ก็คือสร้าง100บ่อนะคะมี100บ่อจริงๆด้วยถึง100แม่นับดิแล้วนี่ก็เป็นวิวนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันนะเปิดเลยลูกใส่คีย์การ์ดเราไปดูซิมีอะไรบ้างรองเท้าตรงนี้ชิงเบาๆลูกเบาๆว้าวสภาพนะคะเย็นมาเลยมีตู้เย็นนะคะมีตู้เย็นที่นี่ก็มีอาหารเช้านี่เป็นบรรยากาศภายในโรงแรมเนาะว้าวไปดูห้องน้ำสิอยากเห็นห้องน้ำเป็นไงเปิดสิลูกไปเปิดม่านดิไปห้องไหนเป็นไงโอเคโรงแรมนี้ดีนะคะ
มีสระว่ายน้ำให้เด็กเล่นด้วย มีสไลเดอร์ด้วยนะมีสไลเดอร์ด้วย นี่ก็เป็นอาหารเช้านะคะ ลงมา 8 โมง คนก็จะคึกคักมากนะคะตอนนี้ดูซิมีอะไรกินบ้างโอ้มีไข่ดาวไส้กรอกโอ้ยนี่ข้าวเปียกเมื่อวานเราก็งงอยู่นะคะว่าเขาเรียกว่าอะไร ไข่กระทะนี่เรียกอะไรเอ่ยข้าวต้มปลานะคะข้าวต้มปลาแกงจืดผัดขึ้นช่ายผัดขึ้นช่ายเดี๋ยวจานมันเล็กไปป่ะลูกก็เอาจานใหญ่กว่านี้แล้วก็มีลาบหมูนี่จานใหญ่เลยข้าวเหนียวไปกินกับลาบหมูและนี่ก็เป็นซิกเนเจอร์ของที่นี่นะคะขนมปังมาที่บึงกาฬต้องกินเส้นเปียกแบบนี้นี่แล้วก็มีไข่กระทะด้วยนะคะอันเดียวอร่อยไหมลูก เรากินกันไปล็อตหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้เป็นรอบ2ในการกินนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สะดือแม่น้ำโขงนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงเนาะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปที่นี่กันก่อน แล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็นวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู นั่งข้างหน้าไหว้พระเลยลูกไหว้เลยพอแล้วลูก โอเค